มันเป็นอาชีพที่ใช้ชีวิตหากินโอกาสพลาดมีแล้วแต่ดวงปล่อยไปตามสบายเลยครับแค่เรามีตรงกังวลแล้วก็ไม่มีสมาธิในการขับเสือร้องไห้แนะแนวอาชีพรถไต่ถังครับหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมมันแนะแนวอาชีพที่มันแบบนิชเจาะจงขนาดนี้ถามตัวเองว่าคุณเคยดูรถไต่ถังกันไหมไม่เคยดูครับไม่เคยเห็นไม่เคยดูนะครับคุณผู้ดูล่ะเคยดูรถไต่ถังไหมคนที่เคยดูคุณลองถามตัวเองว่าในประเทศไทยมีกี่เจ้าว่ะ5 ถึง 10ไหมสมมติ10ตอนนี้เท่าที่ผมได้ข้อมูลมานะเจ้าเดียวเฮ้ยบ้าจริงเหรอเนี่ยคุณมีเจ้าเดียวเหรอเอาเชิญเขาเข้ามาเลยนี่อยากรู้เขาเป็นใครครับนี่คือทั้งเจ้าของแล้วก็ทั้งคนขับเองด้วยแนะนำตัวเลยครับชื่อตุ๋ยครับวรุกระดูกเหล็กครับกระดูกเหล็กคืออะไรอ่ะใส่เหล็กแล้วครับใส่เหล็กท่านนี้เหรอใช่ครับอย่างนี้เหรอตกลงมาครับโอ้ my god เดี๋ยวก่อนนะผมเห็นว่ามียานพาหนะอยู่2แบบที่ด้านหลังตอนนั้นคุณตกอะไรมามีกระบะกับมอเตอร์ไซค์ตกมอเตอร์ไซค์ครับแต่มันก็ตกด้วยกันหมดแหละครับอย่าพูดเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรปกติของอาชีพนี้โอเคตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคำว่ากระดูกเหล็กไม่ได้แปลว่าคุณทนทายาทแต่คุณหักไปแล้วคุณแค่ใส่กระดูกเหล็กเลยซึ่งตอนนี้รถไต่ถังเนี่ยเราเหลือแค่เราเจ้าเดียวแล้วใช่ครับก็เป็นปิกอัพเหลือแค่เจ้าเดียวแล้วครับที่เหลือจะมีแต่เป็นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวครับแต่ก็เป็นของญาติของเป็นพี่ของคุณแม่อย่างเงี้ยครับก็อยู่ในเครือเดียวกันในเครือเดียวกันแต่ในเครือเดียวกันถ้าเป็นรถกระบะมีเจ้าเดียวใช่ครับโอเคทำไมถึงมาทำอาชีพนี้ก็สานต่ออาชีพของพ่อของแม่ครับคุณพ่อทำมาก่อนใช่ครับเพราะว่าใบนี้คุณพ่อเป็นคนสร้างขึ้นมาเองครับเพราะถังอย่างนี้มันไม่ได้มีขายสำเร็จรูปไม่ต้องสร้างขึ้นมาใช่ไม่มีขายพี่ผมบอกก่อนนะผมเดินเข้ามาในนี้น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะมันดูเป็นมันใหญ่สิ่งก่อสร้างที่แบบใหญ่อะมันเหมือนเข้ามาดูสวนสัตว์โรงละครสวนสัตว์เล็กๆอันหนึ่งเดี๋ยวนะตอนคุณพ่อสร้างยังไงเพราะอย่างไอ้ผ้าใบข้างบนมันก็ใหญ่มากไม้เองก็โอ้โหเพียบเลยตอนแรกเขาเริ่มสร้างถังเล็กก่อนเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวก่อนแล้วก็มาพัฒนาเป็นถังใหญ่ขึ้นมาครับแสดงว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวถังจะเล็กกว่านี้เล็กมากประมาณ10 เมตรครับหมายถึงว่าจากซ้ายสุดไปขวาสุด10 เมตรอันนี้20 เมตรประมาณนี้เล็กก็คือครึ่งนึงครับครึ่งนึงอันนี้20 เมตรแล้วก็ถังเล็กจะเตี้ยกว่าถังเล็กจะสูงแค่4 เมตร5 เมตรอันนี้จะสูง6 เมตรเฉพาะแผ่นไม้เพื่อรองรับรถใช่ครับเพราะนี่คือรถกระบะใช่เพื่อให้มันมีแรงเหวี่ยงขึ้นมากขึ้นเอารถใหญ่ขึ้นอยากรู้จังเลยคุณพ่อสร้างนี่มากี่ปีแล้วอะไอ้โดมมันนะต้องมีเกิน40 ปีครับเดิมเลยป่ะอันนี้เดิมเลยป่ะบำรุงเรื่อยๆครับโอเคอะไรที่มักจะเสียก่อนครับอันดับแรกในถังเนี้ยแผ่นไม้ครับแผ่นไม้ด้านล่างจะเป็นแผ่นเหล็กตรงกลางนี่เป็นแผ่นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้แหละเวลาขี่มันแตกบ้างแล้วก็เปลี่ยนแล้วตอนที่คุณล้มคุณล้มเพราะอะไรแผ่นไม้แตกหรืออะไรคล้ายเหมือนรถทั่วไปแหละครับอุบัติเหตุโซ่เครื่องน็อกอย่างเงี้ยโซ่หลุดยางแตกอะไรเงี้ยครับประมาณนี้มันไม่ได้เกิดจากสกิลแต่ว่าอาจจะเกิดจากตัวรถใช่ครับคือตัวที่เราเห็นโดมนะก็จะมีเป็นเหมือนกันผ้าใบเนาะใช่ไหมแล้วก็จะเป็นโครงเหล็กลงมาจากนั้นจะเป็นไม้ล้อมเราหมดเลยซึ่งเวลาคุณไปโชว์ที่ไหนไอ้สิ่งนี้ก็จะย้ายไปเรื่อยๆใช่ครับโอ้แล้วขนย้ายกันยังไงครับเห็นถังใบนี้ใช้รถ10 ล้อหมด4 คันครับแล้วก็เวลากับปลูกสร้างก็3 วัน 3 คืนเพื่อจะเสร็จคือเพราะมันไม่ได้ทำง่ายๆนะมันแค่จะเป็นเหมือนอีเวนต์หนึ่งในนี้มันไม่ได้ใช้คนสร้างมันใช้คนช่วยขันน็อตแล้วก็จะใช้รถเครนยกแต่ละแผ่นเนี้ยครับ10 ล้อ 4 คันมาถึงปุ๊บใช้เวลาประกอบ3 วัน3 วันครับแล้วถึงได้โชว์ใช่ครับทีมงานในทีมทั้งหมดกี่คนครับ10 คนครับ10 คนซึ่งก็รวมคนขนด้วยคนขับด้วยใช่ครับว้าวแสดงว่าเวลาคุณมาเนี่ยคุณมา3 วันเนี่ยคุณควรจะอยู่ให้ได้แบบหลายๆวันใช่ป่ะใช่ครับเพราะมันไม่คุ้มต้องเป็นงาน10 วันเนี่ยครับอย่างวันนี้ก็คือเป็นงานที่ติดต่อกัน10 วันใช่ครับตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตซึ่งไองานนี้จัดอยู่ในงานเลยคุณจะอยู่ที่นี่10 วันเลยแล้วช่วงที่คุณจะเริ่มต้นแบบคนเริ่มมาดูจะช่วงประมาณกี่โมงก็ประมาณสัก6 โมงขึ้นไปครับ6 โมงไปเย็นๆหน่อยเลิกงานคนมากันแล้วใช่ครับจบกี่โมงฮะจบจนกว่าคนจะหมดนะครับแต่ที่จะไม่เหมือนกันแต่ก็ประมาณ5 ทุ่มก็เริ่มเงียบแล้วครับก็เป็นรอบๆโชว์ไปรอบๆไปคือนึงประมาณกี่รอบอยู่ช่วงประมาณ10 รอบครับ10 รอบอยากรู้จังเลยอาชีพนี้เขารับทำประกันไหมไม่แล้วไอ้เรื่องการหัดนะครับการเทรนแต่ละคนที่จะขึ้นมาขี่การใช้อุปกรณ์เนี่ยมันหัดกันยังไงฮะมันหัดถ้าจะหัดนักแสดงมันหัดยากบังคับใครมาหัดไม่ได้มันต้องอยู่ที่ใจรักแล้วก็ถามว่าใจรักแล้วกล้าไหมมันต้องบ้าบิ่นด้วยคุณต้องพร้อมที่จะตกโอกาสที่จะขี่แล้วไม่ตกไม่มีผมว่าฟีลเหมือนสตันท์แมนใช่ครับต้องแบบ
กล้าผัดโผนรับความเสี่ยงได้นิดหน่อย ไม่น้อยแหละมากเลยแหละประมาณนึง อย่างสตันท์แมนยังมีตัวเซฟ อันนี้ไม่มีอะไรเซฟ ไม่สามารถจะเซฟได้เลย มีแค่พื้นเหล็กกับพื้น แล้ว ไม้ คุณใส่อุปกรณ์อะไรป้องกันไหม ไม่ครับขี่อย่างนี้เลยครับ บ้าดอกจันก่อนว่าอันนี้มืออาชีพเขาทำนะ แล้วก็ไม่ต้องไปทำเองหรือไปซิ่งเองที่บ้านหรือไปซิ่งฟุตบาทอะไรไม่เอานะ เพราะว่าคนเหลืออาชีพนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะ คุณต้องเซฟหน่อยนะเป็นห่วง ใช่ครับแทบไม่มีแล้วครับพี่ มีแต่เลิกต่างคนต่างเลิกครับคณะอื่นเขาก็เลิกกันแก่แล้วเขาก็เลิกกันเลยครับ อ๋อ แสดงว่าไม่ค่อยมีเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมาทำตรงนี้ ถูกต้องครับ ซึ่งรุ่นหลังจากตุ๋ยเองก็ไม่มี ครับ เป็นช่องว่างที่เราสนใจอยากจะมาถ่าย เพราะว่าเรารู้ว่าตอนนี้เหลือแค่เจ้าเดียว หรืออาจจะมีหลายเจ้าก็ยังเป็นเครือเดียวกันอยู่ดี ว่าไปแล้วอ่ะเราเคยได้ยินว่ามอเตอร์ไซค์ไต่ถังใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยดู แต่รถกระบะไต่ถังอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ ก็เริ่มแรกมันก็จะเป็นพ่อทำแหละครับ พ่อทำมันก็จะให้พวกพี่ชายขับอะไรเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วต่างมีครอบครัวไปแล้วก็มาสานต่อ เดี๋ยวนะไอ้มอเตอร์ไซค์เราเข้าใจพอซิ่งได้ แล้วทำไมถึงเป็นกระบะ แต่ก่อนจะมีคณะอื่นก็ใช้เป็นรถเก๋งแล้วพ่อไม่อยากให้เหมือนเขาก็เลยหาเป็นกระบะเข้ามาแทน อ๋อมันเคยมีเก๋งไต่ถัง ใช่ครับเป็นรถเก๋งเลยครับ ก็เลยเป็นกระบะไต่ถัง ใช่เพื่อให้ฉีกแนวกับคนอื่น คุณพ่อเคยลองอย่างอื่นไหม เป็นพวกถังหมุนคนห่ออย่างเงี้ยครับถังมันจะหมุนแล้วคนจะวิ่งขึ้นไปแทนอย่างเงี้ยครับ ถังหมุนแล้ววิ่งเอง ใช่ครับ ฟิลกายกรรม ใช่ ในร่างกาย อันนี้ถังมอเตอร์ไซค์จะไม่หมุนใช่ไหมครับ แต่ถ้าถังหมุนคนห่อถังมันจะหมุนได้ แล้วคนก็จะวิ่งสวนเดินขึ้นไปไต่ วิ่งสวนด้วย พี่ๆคนไหน ซึ่ง ทันพิมพ์มาบอกหน่อย ซึ่งตอนเนี้ยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ใช่ ใครทันอยู่พิมพ์มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะว่าเป็นยังไงสมัยก่อน เฮ้ยไม่ทันไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีสิ่งนี้อยู่ในโลก ไม่รู้เรื่องเลยไปงานวัดปกติขอโทษนะจบแค่สอยดาวกับเมียงูเอ้า ไปดูอุปกรณ์หน่อยไหม ไปดูหน่อยอันดับแรกผมขอด้านหลังก่อนได้ไหม อ่า สิ่งที่เขาอยู่ตรงกลางนี่คืออะไร และอะไรที่ไหว้กันอยู่ ไหว้อยู่มีไหว้พ่อแก่พระพิฆเนศแล้วก็พ่อพระการครับ พ่อประการหมายถึงว่าเรื่องที่เกี่ยวกับแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ เป็น หรือว่าไงฮะ เรานับถือครับ นี่คือบูธซึ่งจะย้ายออกไหมหรือไม่ย้าย ไม่ย้ายครับ ก็คือไว้เหมือนเป็น เป็น อยู่ตั้งอยู่ตรงนี้เลย ใช่ครับนะเพราะว่าเราไม่มีเลเซฟแล้วก็มีนี่แหละยึดเหนี่ยวจิตใจเราแค่นั้นเองครับ เอาตลอดโชว์ได้ดูไปดูอุปกรณ์ไปดูกัน อันนี้มันต้องโมอะไรไหมอ่ะ เดิมหมดเลยครับ รถทั่วไป เพราะมาดูไม่มีอะไรเลยนะ ใช้เป็นรถดีทียามาฮ่าดีทีทั่วไป คันนี้ถ้าตามอายุของมันกี่ปีแล้วครับ มันสั่งประกอบมาเรื่อยๆครับ เพราะว่ารถใหม่ไม่มีขายเราก็จะแบบว่าไปอันนี้เสียปุ๊บเราก็ยกเครื่องใหม่มาใส่อย่างเงี้ยครับไปหามอเตอร์ไซค์จะเดิมๆหมดจะมีแค่ปิกอัพแหละที่ทำ อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเลือกรุ่นนี้ครับ การแสดงท่าครับมันแสดงท่าได้ง่ายกว่าครับ แสดงท่าได้ง่ายกว่า เพราะอะไรครับระบบแฮนด์หรือล้อหรืออะไรเงี้ย อย่างรถทั่วไปสแตนดาร์ดรถทั่วไปที่ตามท้องถนนเนี่ยรถมันเบาแล้วเวลาขี่หน้ามันจะเร็วขี่แล้วมันอันตรายกว่า อันนี้มันน้ำหนักมันดีกว่า พอดี เหมือนที่บอกจริงๆเนาะว่ามันจะมีบางอย่างที่เก่ามาก แล้วบางอย่างก็ดูเหมือนใหม่แฮนด์ใหม่อันนี้เพิ่งทำใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรพังก็ซ่อมใหม่ไปเรื่ ใช่ อย ครับใช่ครับ รถคันนี้มี2พวงมาลัยนะ อันนี้เป็นพวงมาลัยหนึ่ง ๆ นะค ไหน รับ พวงมาลัยหนึ่ง อันนี้พวงมาลัยหนึ่งนะ ไหนสอง พวงมาลัยสองอยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยไหว้พวงมาลั เขา ย เรียกแฮนด์ข้ามมาฝั่งรถกระบะ อันนี้ก็เดิมๆป่ะครับ เดิมๆครับรถกระบะจะเดิมหมด ไม่ได้โมเครื่องไม่ได้อะไร จะปรับเปลี่ยนแค่โชคอัพกับสปริงให้มันแข็งขึ้นแล้วปกติ NV จะเห็นเตี้ยใช่ไหมครับ อันนี้แค่ปรับสปริงให้มันสูงขึ้น เพราะเวลาขึ้น เพื่อเอาไว้ไต่ขึ้น เวลาขึ้นถังมันจะมีแรงดึงดูดครับ แล้วระหว่างมอเตอร์ไซค์กับรถกระบะอะไรไต่ยากกว่ากัน มันขี่คนละแบบอย่างโมอไซค์มาเป็นแฮนด์อย่างเงี้ยแต่อย่างพวกอะไรมัน4 ล้อการบังคับมันต่างกันเลย ครับ มันบอกไม่ถูก ซึ่งเราโชว์คนเดียวป่ะครับ ใช่ครับ โอ้ ตอนนี้มีคำถามว่าไอตอนที่เราฝึกมอเตอร์ไซค์อะครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์มันหล่นลงมา มันอาจจะไม่พังเยอะ ใช่ครับ โอกาสถ้าเราตกมาโมอไซค์อ่ะมันพังแล้วมันซ่อมง่ายกว่าเอาออกไม่ได้ แต่อย่างพิกอัพอะผมคันที่ 3 นี่คือคันที่สามซึ่งเป็นนิสสัน NT หมด เพราะตอนหัดตกมาปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็แบนก็ต้องเปลี่ยนใหม่ แบนนี่คือยางแบน ตัวถังแล้ว ร เรา ถโกนรถครับ หลังคาแบนบ้างมันไม่คุ้มที่จะซ่อมอย่างเงี้ยครับ ก็ขายซากทิ้งไป ใช่ครับ โอ้ไม่ก็ถือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง แสดงว่าหัดทีนึงก็มีสิทธิ์จะล้มไป2 ครั้งก่อน ใช่ครับ แล้วตั้งแต่พอหัดเป็นแล้วล้มไหม ถ้าตะแคงหัดพื้นๆเงี้ยมันก็แค่ตะแคงข้าง แต่ถ้าเราพาดบนถังอ่ะมันก็ยุบเลยอะครับ มันจะตกลงมาได้ในกรณีที่ความเร็วเราไม่ถึงอย่างนี้ป่ะครับ ความเร็วยาง เพราะว่าเวลาขี่ขึ้นไปปุ๊บรถน้ำหนักจะไปอยู่ที่ล้อข้างนี้ข้างเดียวเลยครับ ล้อจะอยู่อันนี้น้ำหนักจะอยู่ข้างนี้ใช่เพราะรถมันอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ อยากรู้ว่า
ทำไมถึงไม่มีประตูครับฝั่งนี้เพื่อจะได้ออกได้เหรอครับ เพื่อลาขี่อ่ะผมนั่งออกมาครึ่งตัวครับเพื่อจะปล่อยมือ อ๋อ เพื่อการแสดง เดี๋ยวนะ ตอนแรกคิดในใจว่าเบาะควรจะเป็นบักเก็ตซีทมีเข็มขัด 8 จุด ไม่ใช่เดิมๆเหมือนกันว่ะ แสดงว่าเวลามันขับขึ้นไปอ่ะเราก็จะอยู่ฝั่งเอียงด้านบน ด้านบนใช่ครับ ถูกไหมเราอยู่เอียงด้านบน แล้วก็ไอตัวล้อฝั่งนู้นอะรับน้ำหนักไป ถูกต้องครับ ความเร็วที่จะไต่ถังใช้ความเร็วเท่าไหร่ 40 ฮะ40 ได้แล้วเหรอ สตาร์ทที่เกส2ก็ยิ่งยาวเลยครับ ตอนแรกในใจคิดว่าต้อง120อะไรอย่างนี้นะ 40 ก็แรงแล้วครับ เพราะว่ามันอาศัยแรงเหวี่ยงแล้วก็มาทรงตัว แต่ต้องให้บาลานซ์กันเร็วมากก็ไม่ดีช้ามากก็ไม่ได้ รอบหนึ่งโชว์กี่นาที จะขี่โชว์ประมาณ3นาทีครับ 3 นาที รอบหนึ่งค่าดูโชว์กี่บาท 50 บาทครับ 50 บาท ต่อ1 คน ใช่ครับ เอ๊ะโทษนะอันนั้นลูกค้ามาเรียงนะฮะ ใช่ครับ เริ่มแล้ว เฮ้ย จองที่ คำถามได้สาระครับ ปกติเอารถคันนี้ไปขับข้างนอกบ้างไหมฮะ แต่เวลาย้ายก็ขี่บนท้องถนนทั่วไปเนี่ยครับ เอาเขาขับทั่วไปได้ ได้ แต่ไม่มีประตู ใส่สิ ใส่ ครับ ใส่ มันต้องใส่สิครับ นึกว่าเอ้ฮัลโหล ไม่ได้เดี๋ยวพี่กฎจราจร ผมว่าคนอยากดูละ เดี๋ยวเราไปรอดูกันไหม ต้องรอดูโชว์แหละ อยากมีอะไรอยากทำได้ เอา ไหม งี้ถามเผื่อน้องๆ อ่ะ มาถึงตรงเนี้ยอาจจะมีน้องๆบางคนรู้สึกว่าชอบว่ะผ่านโผนดีว่ะ สมมุติมีคนอยากมาเรียน ส่วนมากไม่ค่อยมีใครมาอยากมาเรียน มีแค่แบบอยากลองขอนั่งไปด้วยแค่นั้นเอง ทีเดียวรู้เรื่อง ทีเดียวรู้เรื่อง ก็คือไม่มาแล้ว ใช่ครับ อาจจะลงมาแล้ว พี่ผมว่าแม่งผ่านโผนไปหน่อยนึง มันเป็นอาชีพที่ใช้ชีวิตหากิน โอกาสพลาดมี มันไม่สามารถแบบว่ามาทำเป็นอาชีพที่แบบเอ้ยแล้วไม่เป็นไรอย่างเงี้ยโอกาสเสี่ยงเกินร้อยอุบัติเหตุมันเป็นเรื่องปกติ แต่เราก็ต้องทำใจอย่าไปคิดอะไรมากอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ดวงปล่อยไปตามสบายเลยครับแค่เรามีกังวลแล้วก็ไม่มีสมาธิในการขับ เวลาชาวต่างชาติมาดูเคยมีไหม มีครับมี เขาบอกว่ายังไง ส่วนมากต่างชาติชอบก็จะให้ทิปให้รางวัลอย่างเงี้ยครับ แต่ก่อนจะไปดูโชว์ ผมคิดว่าถ้าเราไปดูแล้ว น่าจะอาจจะไม่ได้คุย โอ้ยเดี๋ยวหลายร ให้ อบ ตุ๋ยฝากร้านก่อนว่า เฮ้ย ถ้าใครอยากได้โชว์เนี้ยเอาไป ออกงาน งานวันเกิด งาน อ่า วัดงานอะไรก็แล้วแต่ติดต่ออะไรครับ ติดต่อได้ที่ทางเพจได้เลยครับรถในถังวอลลุ่กระดูกเหล็กครับ เพจวรวุฒิกระดูกเหล็ก ใช่ครับ ได้ตามนั้นเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปดูตารางงานว่าไปเล่นอยู่แล้วที่ไหน ติดตามไปเชียร์เขาหน่อย ไปเชียร์เขา ดูแลสุขภาพด้วยนะ ดูแลตัวเองดีๆนะ ขอบคุณครับ โอเค เนี่ยตอนยกแขนมีเสียงวีด เอียดรูปบุคบรูปบุคบ เล่นท่าโรบอทเหรอ เมื่อกี้คือดูบอลไซค์ไปแล้ว สิ่งที่คุณจะได้จากโชว์นี้นะเว้ย คุณไม่ต้องขึ้นไปนั่งบอลไซค์แค่ดูอะดรีนาลีนมันแบบ แล้ว โคลิครับมาแล้วรถกระบะไอ้เชี่ยเข้าใจแล้ว ว่าทำไม ตุ๋ยบอกว่าตัวครึ่งหนึ่งของอยู่นอกรถโคลิครับ หลังจากโชว์รอบเดียวผ่านไป ครับ ฝนตกลงมา ครับ เราคิดว่าเราคงไม่รบกวนให้พี่ตุ๋ยวิ่งอีกรอบเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตราย เหมือนมีความชื้นแล้วก็มีน้ำอะไรเข้าไปบ้างถูกไหม อ่า อ๋อ คือจะบอกว่าตอนแรกอ่ะผมอะใจแข็งเดินขึ้นไปดูเลย แล้วแบบคือเอางี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนดูเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบมันมีทั้งกลิ่นน้ำมันมีเสียง แล้วช่วงที่แบบรถมันผ่านอ่ะมันฝ่าแบบตรงหน้าคุณไว้ตรงที่คุณยืนอยู่อ่ะมันจะคือคักอยู่อ่ะแล้วผมก็แบบโครงสร้างมันโอเคแปลว่ามันจะแบบมีความคิดดีอยู่ แต่ตอนที่ผมเดินลงมาเพราะว่าการไต่เนี่ยสมมติว่ามันจะไต่มีระดับสูงกับระดับล่างวนอย่างนี้ไหมไอ้ตอนที่เสียวอ่ะคือตอนที่เขาไต่มาเกือบจะหลุดขอบถังอ่ะ แล้วไอ้ข้างๆผมอะแม่งจู่ๆแม่งหยิบแบงค์20 ออกมา แล้วแม่งก็แบบ เแล้วพี่เขาก็แบบมึงชาเลนจ์กูเหรอเขาก็จะขึ้นมาหยิบทิปเขา20 บาท ผมเห็นแล้วแบบโโห ไอ้นั่นบอกแล้ว โอ้โห ไอเวนมึงหยิบแบงก์ออกมาทำไมวะ พี่เขาก็เสี่ยงอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น
ประเพณีปฏิบัติปกติของเขา ใช่เพราะว่าเขาโชว์อยู่แล้วตอนขี่เขาปล่อย2 มือ อ่า เขาโชว์อยู่แล้วเพราะปกตินะแกผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขี่อะ ไม่จริงไม่จริงแต่ผมคิดว่าผมจะให้ทิปเขาเพิ่ม เฮ้ยผมก็เหมือนกัน ใช่ เพราะว่านี่คืออาชีพที่นอกจากมีฝีมือ มันต้องใช้ใจด้วย น่าอนุรักษ์ไว้นะ ใช่ มันมีน้อยเหลือน้อยคนแล้วอ่ะ ประกันชีวิตเข้าได้ อยากให้แบบ ควรเข้า ใครที่ทำแคมเปญบริษัทประกันชีวิตนะฮะ ลองหา10อาชีพเสี่ยง แล้วคุณไปทำประกันให้เขาเลย นี่เรามาไกลเหมือนกันนะ เริ่มต้นจากหมอ ตอนนี้มาถึงรถมาใส่แต่ถังอะนะ หมอไซไต่ถังบอกลิงก์กันนิดนึง ตามคอมเมนต์ที่มีคนบอกว่าช่วยเจาะลงไปหมอแต่ละสาขา วันนี้ได้ หมอไซไต่ถัง เอ้า อยากเห็นอะไรพิมพ์มาบอกอีก ไปหมด เดี๋ยวจะปะปนกันอาชีพที่แบบมีสาระบ้างสนุกบ้างปะปนกันไป ก็ถือว่าเป็นสื่อเอนเตอร์เทนอย่างหนึ่ง เนาะ สุดท้ายนี้เข้าไปติ๊บพี่ตุ๋ยหน่อยไหม โดยที่ไม่ต้องขึ้นไปตรงขอบข้างบนนะ ไปให้กับมือแกเนี่ย เอ้า ตามนั้น ไป